มีคนถามว่าปีใหม่นี้จะไปเที่ยวไหนฉันต้องตอบว่ายังไงฉันต้องเข้าไปเช็คเงินในบัญชีของฉันว่ามีพอให้ฉันจ่ายในวันพรุ่งนี้ไหมก่อนก็ที่จะไปที่ปีใหม่ได้มันต้องมีเงินเก็บใช่คนที่มีฉันก็ยินดีด้วยหรือว่าคนที่ไม่มีก็คือแบบว่าก็ไปเถอะนะแต่ว่าการที่จะไปเที่ยวปีใหม่ได้มันต้องมีเงินสำรองเธอรู้ไหมออกจากบ้านมันก็เป็นค่าน้ำมันแล้วฉันก็อยากรวยนะจะไม่ได้ขี้เกียจเลยแต่ว่าโชคชะตานำพามาให้ฉันเนี่ยพึ่งพาแต่คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงมีเท่าที่ใช้เท่าที่มีก็เลยไม่ได้ไปไหนจบแย่ค่ะ